มาละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันยังไม่ขึ้นเลยจะโอเคมาแล้ว สวัสดีครับ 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 สวัสดีจ้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Live Recap ก่อนที่ซีรีส์ My Romance Scammer EP 4จะมาจ้ารอคนเข้าก่อนตอนนี้มี5,600 แล้ว 6,000แล้วครับผมตอนนี้ 6,000 แล้ว 7,000 แล้วครับ รอสักแป๊บหนึ่ง 8,000 แล้วครับ ใช่ครับ มาละ เดี๋ยว 10.1 แล้ว รอ โอเค แป๊บหนึ่งครับรอ 10.5 แล้วครับเอาแล้วเริ่มได้เลยเริ่มได้เลย โอเค ครับผม อ่ะวันนี้ทุกคนทำอะไรมาก่อนไลฟ์บ้างครับ ใครครับหมายถึงใครครับ หมายถึงทุกคนครับ ใช่ครับ ในนี้ครับ ทุกคนในนี้ครับวันนี้ผมไปทำงานมาครับ ใช่ผมก็ไปทำงานมาครับ ผมก็ไปทำงานมาครับทำมาจากบ้าน ใช่ครับ โอเพื่อน ผมไปนวดมาครับผม ผ่อน นวดอีกแล้วเหรอ นวดอีกแล้วพี่แบบ มึงชอบนวดเหมือนกันเนาะ ใช่มันเขาเรียกว่าอะไรมีพังผืดอะครับ พังผืดพังผืด พังผืดได้ โอเค ครับ โอ้โหหนักเลยมาอยู่นี่ มาโอเคครับผม ได้ยินกันชัดเจนนะครับ ครับ โอเค ได้ยินครับ ทุกคนได้ยินทุกคนกดหัวใจมาซิพิมพ์กดหัวใจมาใครได้ยินบ้าง ใครไดยินชัดเจนส่งหัวใจมาครับ ครับผมงั้นเรามาให้แฟนๆได้แคปรูปกันดีกว่านะครับ อื ผม มก่อน เอาท่า จะ อะไร ไป บ้างจ๊ะ เจอคืนนี้ท่าแรกเนี่ยขอเป็นท่าเหตุการณ์ภาพรวมสำหรับ EP 4 คืนนี้แล้วกันครับ ภาพรวมเหรอ EP 4เรามีอะไรบ้างนะ รวม ภาพรวมเหรอ แบบหมู่มวลสี่ค อุ๊ น ย ทำพร้อมกัน วันนี้ โอเค วันนี้สนุกวันนี้สนุก ได้มาภาพแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน EP 4 โอเคครับ1 2 3 อ๋อ โอเคท่าที่ 2คือท่าอะไรครับ ท่าที่สอง ท่า เป็ ที่ส น องยังพี่รัก ท่าที่สองคือท่าช็อกพอรู้ความจริง ซึ่งคุณกับพี่มาร์คเล่นไปแล้วเมื่อกี้นะครับเป็น ท่าช็อกพอรู้ความจริง เพราะรู้ความจริง ใช่ครับผ ความจริงอะไรเอ่ย ไม่บอก โอเค ไม่ได้ ต้องไปรอดูวันนี้นะครับ ความ มา จริงมีอยู่ ช็อกรู้ความจริง1 2 3 โอเค และท่าสุดท้าย ท่าซ่อนจดหมาย ถ้า ซ่อนจดหมาย อ๋อ อะไรๆคนอาจจะงง โอเคได้มา รู้ว่าจดหมายอะไรครับผม อาจจะเป็นซองกระถินก็ได้ครับ 1 2 3แปลกๆมีหลายท่าต้องไปดูกันนะครับว่าเขาซ่อนจดหมายกันยังไง แล้วเขาซ่อนจดหมายทำไม ใช่ ครับผม ใครที่แคปรูปนะครับสามารถติด hashtag My Romance Scammer EP 4นะครับแล้วก็ไปพูดคุยกันใน X ได้นะจ๊ะเข้าสู่คอนเทนต์ของพวกเรา วันนี้เดี๋ยวเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันมากมายก่อน EP 4จะมาครับผ่านมาแล้ว3 EP เป็นไงบ้างฮะให้ทุกคนพิมพ์มาว่าเลือกทีมได้ยังทีมยูไปน็อต ทีมยู่ไปเนาะ ทีมโจรหรือทีมคนรวย พิมพ์มา พิ พิ ม ม พ์ พ์ มา มาพิมพ์มา ระหว่างอะไรนะทีมโจรกับทีมคนรวย ทีมโจรหรือทีมคนรวยครับ พิมพ์ม ทางบ้าน พิมพ์มา เลือกได้หรือยังว่าเป็นทีมไหน ทีมคนรวยครับ ทีมคนรวย มึง อยู่แล้ว พิมพ์มาสิ เฮ้ยพิมพ์มาสิพิมพ์สิ พิมพ์มานะครับน่ารักพี่จูโอเค พี่ทีมแม่อยู่นี่ผมเห็นเอาจริงตั้งแต่เข้ามาผมเห็นคอมเมนต์แม่พี่ทีมเยอะนะ ทีมเขาบอกทีมเค ทีม ทีมเค ทีมเค แปลก คือวันนี้เข้ามาในลุคคอนเนิร์ดไงคุณทีม ใช่ นะครับ มีทีมคนรวย ทีมคนรวย อมทิติวัฒน์จอย ทีม ค คน รับ รวย ทีมคนรวย พิมพ์มา พิมพ์มา EP ที่แล้วเนี่ยระหว่างที่ทุกคนเขาพิมพ์กันนะว่าอยู่ทีมโจรหรือทีมคนรวยนะครับ ผม เขาบอกว่า EP ที่แล้วเนี่ยทุกอย่างดูลงตัวมากหอมหวาน EP นี้เนี่ยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ What will happen ผมคิดว่า EP นี้ไปจะต้องระเบิดอารมณ์อีกแล้ว ครับ อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหนื่อย ระเบิดทุก แล้ว ตอนเลย ทุกก็จริง วัตถุวีนไฟ เป็นตัววิน เลือกใครเลือกตัวเองหรือว่าเลือกคนอื่น น่าจะเป็นเรื่องของข้างหลังครับ เรื่องของพี่ทีม ข้างหลัง เรื่องของแฟน ไม่น่าใช่นะ เป็นเรื่องของคนข้างหลังนั่นแหละ คือ ครับ อีพีนี้มีคนโปะผมพูดแค่นี้แล้วกันรอดูนะครับว่าจะเป็นใคร EP นี้นะสำหรับพี่ทิมนะ พูดง่ายๆเลยนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ เกือบหลับแต่กลับมา พี่พ ได้ ระเอกแบบเลิกลากมาก จะโดนหรือเปล่า อาจจะโดนก็ได้นะ เอาไปเอาลั่นแล้ว แต่รู้ว่าผมโดนแล้วล่ะ
แต่ว่าจะแก้ปัญหายังไงก็เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาไปคุยต่อคุยต่อ อะไรมาร์คทำ ชอบ อะไร เล่นชอบเล่นฟิลเตอร์นะเราอะตั้งแต่ตอนไลฟ์ด้วย เมื่อ กัน กี้แค่จะดูว่ามันมีอะไรบ้างเฉยๆแล้วมันไปเลย อ่ะคนนี้เขาเกือบหลับแต่กลับมาได้แล้ว ครับ คุณล่ะครับ คุณอะ ดู ผม ไอ้นี่มันเหมือนแบบ ผมก็ 90 อาจจะกลับมาได้เหมือนกันเพราะผม เดี๋ มี ยว คุณ โดน ไง เดี๋ยวโดนบ่น อ๋อ เออ มีใครมีผมเหรอ ใช่ มีผมคอยช่วย ใช่ ผมก็เลยแบบว่าคอยคุ้มครองคนอยู่ เราเป็นซุปกับแบท ผมเป็นการนางฟ้าของคุณเหรอ การ การนางฟ้าของคุณเหรอ การ เคยเล่น นาง ป่ะ ฟ้า เกมเศรษฐี เคย โอเคใช่ เออ การนางฟ้า โดนไม่เอา อ่ะ ดี เลือกได้ยังฟิลเตอร์ ได้แล้วครับผมอันนี้นะ คนดูงงละ โอเคครับผม มาร์คมันไม่ขาวแบบเพื่อน อ่ะ กลับ จัด ไป ให้เพื่อนอ่ะ ปกติ จัดให้ เลย โอเค โอเคครับ ไม่ขาวเนาะ เอ โอ อ เคไม่ชอบขาวๆจัดให้ ครับ ชอบ ครับอัปเดตสถานะความสัมพันธ์ของทีมไปกับยูนอตหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้ว ครับ ทิมไปเหรออ ม ก็ทิมไปอืมจริงๆ ตอนนี้ก็กำลังรักกันมากนะ อืม แต่จริงๆ ใน EP 4 ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ทีมกับไปต้องตัดสินใจ มีหลาย ๆ เรื่องที่ ครั กำ บ ลังจะเกิดขึ้นครับผม ครับ ครับผ ต้ ม องรอดูว่าจะมีอะไรบ้างอายุน้องถึงไหนแล้วตอนนี้ ก็เป็นข้าวใหม่ปลามันนะต้องช่วงนี้ ใช่ เพราะว่าเหมือนเราแบบว่าไปมั่นกันแล้วอะไรอย่างนี้ก็ครับ ก็อยู่ในช่วงกำลังเหมือนแบบว่ารู้สึกคอมพลีทเพราะว่าเฮียไปก็ยอมรับพี่ยูละ ครับ เนี่ยก็เลยแบบว่าทุกอย่างดูจะไปได้สวยจนกระทั่งเกิดอะไรบางอย่างขึ้น ก็อยากให้รอติดตามใน EP นี้นะครับ แต่ EP เนี้ยผมพูดเลยแม่น้องไปนะกำมัดเลย เลยเหรอ กำมัด จริงเหรอ เลยอะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แบบว่า เพราะว่าทีมเนี่ยเป็นโลกทั้งใบของไป อืม นะครับผม โลก อ๋อ สองใบ อย่างนี้นี่เอง ใช่ครับ อย่างนี้นี่เอง อ่ะประมาณนี้สำหรับความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนะ ครับผม ลองสปอยหน่อยสิว่าคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไหน คื ล น อง นี้เหรอ อยากรู้ คืนนี้มีมวยครับ อืม มีมวยเหรอ ใช่ ใครมวยกับใคร ฝั่งแดงเป็นไปครับผม ฝั่งน้ำเงินน่ะ ฝั่งน้ำเงินได้ทุกคนนะบอกเลย โอ้โหเก่งเลยฝั่งนั้นมันอยู่ใกล้ๆไม่ไกลครับผม ใกล้ ใช่เพราะว่าน่าจะเห็นกันในแบบเทรลเลอร์ในตัวอย่าง Teaser EP4 แล้ว ใช่ ครับ จริงก็อยู่ในตัวอย่างแล้วแหละ ถูกต้องครับผม ครับ ให้คะแนนการสแกมของทีมยูหน่อยว่าให้เท่าไหร่กัน พิมพ์ บ้า มาง พิมพ์มาทางบ้านพิมพ์มาทางบ้านพิมพ์มา ทีมกับยูอะครับ ทิมกับยู เรามี international fans เยอะนะ มีใครอยากพูดภาษาอังกฤษไหมนอกจากพี่จู เอาเลย ไม่มีนะพี่จูเอง Okay, for international fans we're voting out of 10 Yep who's the bestอะไรนะคำถามคืออะไรนะ ทีมกับ ให้คะแนนการ ทีมกับ สแกมของทีมยูหน่อยโอเคrate Tim and Yu's scam abilities Yeah. from 1 to 10 โอเค แล้ว guys แล้วทั้งสี่คนอ่ะให้คะแนนการสแกนของทีมเท่าไหร่กับของยูเท่าไหร่ โห Yeah for me ต้องภาษาไทยแล้วเนาะโอเคก็เอาจริงๆ ผมว่ายูเขายังมีความแบบว่าคือทีมเป็นคนมาตามล้างตามเช็ดให้ทุกอย่างเลยรู้สึกว่า ผมให้ยูสัก 3.5 แล้วกัน โอ้โห เขาเป็นคนซื่อๆ แล้วจริงน้อยมาก น้อยมาก แต่น้อยมันซื่อไปกว่านั้นพูดจริงๆ ถ้าตามบทน้อยมันซื่อไปกว่านั้น แต่ว่าถ้าทีมเนี่ยคือเขามีการวางแผนอะไรมาเยอะแล้วแบบว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนศิลป์นะครับก็เหมือนผมว่าเขาแบบมีความแบบเขาเรียกมาสเตอร์มายบางอย่างในการแบบว่าหลอกคนด้วยอะไรเงี้ยก็ผมให้เขา 9.5 แล้วกัน เหมือนกัน แต่เว้นไว้ 0.5 เพราะเขาหลงรักเหยื่อ นะครับ ผมว่ายูเอาไป5พอเมื่อกี้ให้3ใช่ไหม 3.5 ให้5แล้วกันกลางๆ ค่อนข้างแย่ ส่วนพี่ทีมเหมือนกัน 9.5 เพราะ พี่ทีม มีในเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็มีโชคช่วยเขาบ้างเหมือนกัน เอาไป 9.5 กันเกือบเก่งแล้ว ส่วนตัวพี่ทีมเนี่ยผมให้ 9.5 เพราะว่าเขาค่อนข้างเป๊ะอยู่เรื่องการสแกมเขาเนี่ยเก็บได้หมด ส่วนยู อาจจะมีแบบว่าพลาดนิดนึงบ้างพลั้งใจไปบ้างนิดหน่อย แต่ถือว่ายังสแกมได้ดีอยู่ แต่ยูเนี่ย ให้เท่าไหร่ ไปทำอาชีพอื่นเถอะ เอาพูดจริง ไปทำอะไรก็ได้ ก็อยากเป็นสแกมเมอร์ ไปยังทำอย่างอื่น อันนี้ไม่รุ่งกูบอกเลย เขาอาจจะทำมาแล้ว อาจจะทำมาแล้วเหรอ แต่ไม่เวิร์ก อ่ะคิดสมมุตินะถามเล่น อืม ๆคิดว่าถ้ายูไม่เป็นสแกมเมอร์เนี่ย คิดว่าคนอย่างยูทำอาชีพอะไร ขายก๋วยเตี๋ยว เขาทำอยู่ เขา นี่ ทำ ใช่ไหม อยู่ แต่เป็นเด็กเสิร์ฟไง ก่อน เสิร์ฟ จะแต่งงานกับน้องเขาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ ใช่ ร้านนั้นใช่ไหม ใช่ครับ ร้านที่พา คือ ไปกิน คือจริงๆต้องเล่าแบ็กกราวด์อยู่สั้นๆว่าเขาแบบเหมือนเขาฐานะลำบากมากๆเขาก็ทำทุกอย่างที่แบบว่ามันเหมือนหาเงินได้และสังคมที่ ทาง เขา รัฐ อยู่ ทางรัฐเขาต้องการทางรัฐ ฟาสเลน ใช่ คือเขา ทางรัฐ สุดท้ายเขาเลือกฟาสเลนนะ อือฮึ อะไรอย่างนี้แล้วถ้าเป็นพี่ทีมล่ะว่าแบบถ้าทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่สแกมเมอร์คุณคิดว่าคุณจะทำอะไร สถาปนิกไง สถาปนิก ถ้าไม่ใช่สถาปนิกที่แบบเห็นในเรื่องนี้แบบว่าอาชีพ อาชีพ ที่เหมาะกับคาแรคเตอร์ทีม
ที่เหมาะกับคาแรคเตอร์ทีมดาราไง คือทำไม โอ้โหเขาหลอนละลายกัน โอ้โห สุด เขาต้องเป็นดาราปะ ๆใช่ กูว่าเขาเป็นดารา ใช่ คือถ้าพี่ทีมนี่เบอร์ต้นนะเจมส์อ่ะ แล้วหล่อไปทีมเจมส์ทีวี ใช่ทีมเจมทีวี เออ ได้ แล้ ปะ วสู้จัมโบ้ได้ปะ ฮะ จัมโบ้เจมส์ทีวี จัมโบ้เก่าแล้ว จัมโบ้เก่า ตอนนี้เป็นทีมเจมทีวีได้ เป็นทีม สู้จูเนียร์ได้ปะ โอ้ยห่างคนละชั้นซึ่งเนี่ยนี่เขาคารมแบบ สุดๆอ่ะ เต็มเพดานไปแล้ว อ๋อ โอเค โอเคโอเค อ่ะมาให้คะแนนสแกมเมอร์ไปแล้ว คราวนี้เราลองมาให้คะแนนการจับผิดของไปกับน้อนหน่อยว่าเก่งไหม ไปเนี่ยนะ ถ้าเป็นแบบว่าตามแบบสังคมแบบโซเชียลนะ ลบ1,000 คะแนน เออ น้อนเนี่ยลบ1,000,000 คะแนน เฮ้ย เป็นฟิวนี้ ทำไมฝ่ายต้องลบ1,000 คะแนน คือเขาไม่รู้เรื่องเลย คือนี่เราก็แอบถ่อมตัวนะว่าเราอะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม เราสแกมเขาได้ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ 9.5 นะเมื่อกี้ 9.5 เลยไม่ใช่เหร คือ อ 9.5 คือสกิล แต่ว่าถ้าให้ลงมือจริงอ่ะ หมดตัวนะจ๊ะ โอ้โห นี่ยังไม่หมดตัวสักทีนะ ก็ยังรวยอยู่นะ ม แต่ว่าความรู้ตัวเนี่ยคือเท่ากับแบบว่าติดลบรอย ไม่รู้ตัวเลยค่ะ รักเขาไปวันๆ ไม่รู้เลยว่าเขาเข้ามาหลอก แม่น้องไปฟังไว้นะ แน่ หน้านิ่งกันนะหน้านิ่งกันนะพูดดีๆนะ สงสารไปเหรอ ฟังไว้ก่อนฟังไว้ก่อน แต่ว่าเนี่ยนะ ไปที่ว่าหนักแล้ว ต้องมาเจอไอ้น็อต ไอ้น็อตเนี่ย เรียกไอ้น็อตด้วย คือ น็อตเนี่ยนะ เอาจริงนะ อืม น็อตเนี่ยต้องไปแบบว่าศึกษาปริญญาโทต่ออีกสัก3 ใบ โอ้โห ถึงจะทันการสแกมนี้ได้ เรียกได้ว่าไม่รู้เลยดีกว่า ถ้าสมมติว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มาเฉลยว่านี่เป็นรายการสารแหนน็อตก็เชื่อ จริง จริงจริงจริง มันยังเชื่อว่าซันตาคลอสมีจริงอยู่เลย ที่ไม่ใช่ ถึงเป็นซัพพอร์ตไงแล้วก็ กดถ่ายจมูก ก็เห็นด้วยกับพี่ทีมเห็นด้วยกับพี่ทีม ใช่ เพราะว่าเขาก็จะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อย อืม ๆใช่ใช่แต่ว่าตัวนั้นน็อตก็หลอกง่ายกว่าทุนไปก็หลอกง่ายเหมือนกัน ถ้าพี่โอ๊ค อ่ะ คะแนนล่ะ ให้คะแนนนะครับ คะแนน ให้พี่โอมให้คะแนนว่า ถ้าคุณไปเนี่ย คะแนนจับ ผม ผิด ให้เต็ม10ผมให้8 เฮ้ย ในการจับผิดเหรอ ในการ เขาโดน จั หล บ อก ไม่สิ ในการจับผิดคนอื่น ไม่ น คือ จะด้ ถ้าเขา แปด จับมึงได้อ่ะก็คือเขาผ่าน3มานิดนึงละมากกว่า3คะแนนนิดนึง นะครับ เพราะมึงเนี่ยคือล่างสุดของผมโซ่สแกมเลยกูบอกเลยว่า มึงเก่งสุดเลย สแกมเมอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยในจักรวาลไมโรแมนสแกมเมอร์อับอายเพราะมึง ก็เพิ่งเข้าวงการพี่ มือใหม่ มือใหม่หัดหลอก อืม เอ้ยแต่คุณอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่หรอ แบบในเรื่อง ไม่มันอยู่ในภาวะจำยอมครับใช่ เชโดว์ภาวะจำยอม อ๋อจำยอม คมคาย อ่ะ อ่ะ แล้วของน็อตล่ะ น็อต ไม่เท่าไหร่ น็อต ให้ ให้ เท่าไหร่ คะแนนนั้นจับผิด น็อตเหรอครับ อือหือคะแนนความเก่งในการ เฮ้ย จับ ไม่ ผิด นับความเด็กนะ เอาแบบว่าความจับผิด เอาแบบจริง ๆ อ่ะ เขามีลูกเล่น ให้แค่1พอครับ หนึ่งเลยเหรอ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจ เป็นคนแบบใช้ชีวิตตามวัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแล้วเขาจบมหาลัยแล้วนะ เขาจบมหาลัยแล้ว จบมหาลัยแต่ว่า แล้วจริงๆจบนอกด้วย น็อตจบแล้วเหรอ น็อตจบแล้วจบนอก จบนอกด้วยเหรอ จบนอกด้วยถ้าสังเกตซีนห้องน็อตจะมีน็อตกับฮอไอเฟลอยู่ หอยเฟิร์จบฟรานซ์ จบอะไรมา จบ เจอที่ปารีส จบปารีสเป็นไอเอ็มบีออก MBA อ้าวเขาไม่ได้จบ ทำธุรกิจ ทำอาหารเหรอ ก็จบไปแบบว่าชอบเป็นกราฟิกก็กราฟิกรูปให้พี่ทีมด้วยเหมือนกันรูปกลางพี่ทีม อ๋อ อันนี้เจ้าเดียวกันนะ เจ้าเดียวกันครับผม เจ้า เจ้าเดียวกัน โอเค อ่ะ ไม่ถูกเลย หนึ่งนะ อันนี้ให้1สรุปแล้วไปให้เท่าไหร่นะ2 3 สามนะ เอา ไปให้สาม พี่น้องคนนี้ อยู่ได้หนึ่งเหรอให้คะแนนตัวเองเหรอให้คะแนนให้คะแนนไปกับ อ่ะมาถึงคำถามจากแฟนๆนะ นี่คือคำถามจากแฟนๆที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยถามเข้ามามากที่สุด อ่ะ เราไม่มีสิทธิ์ได้ดีเฟนต์ให้ตัวเองเลยว่าเราให้ตัวเองเท่าไหร่อะขอแบบเร็วๆมากๆเลยแบบ ไม่เสียระบบ ได้ เอามาคือ อันนี้ให้ไปแบบว่า ถ้าพูดจริงๆให้2แต่ว่าอีก8ที่หายไปเนี่ยเพราะว่าไปเขาเชื่อใจ แล้วเขามีภาระเยอะ โหเรียกกากเล ถ้าย สองเรียก เอ้ย กาก ก็กากอยู่ให้ ไม่ สอ ไม่ ง ได้ ให้ ส ส อ อง งให้สองที่หายไป8นะคือเพราะว่าเขาเชื่อใจ แล้วมีเรื่องโกงด้วย คือดูโตกว่าก็จริง แต่ว่ามันจะมีบางโมเมนต์ที่แบบ มันก็น่าอีอะสงสัยแต่ว่ามันเขาก็รู้สึกว่าเขาเชื่อใจไงมันเลยหายไปตรงนี้ หายไปเยอะเหมือนกันเหลือแค่สอง หายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่า น็อตอะน็อต น็อต1.5 คือเขาขอ โอ้ ไม่เพราะว่าแต่พูดจริงๆน้องมันเด็กจริงๆด้วยนิสัยมันการแสดงออกหรือแบบ ขอเขาแต่งงานก็ไวใจอ่อนใจง่าย แต่ว่าในมุมหนึ่งยูก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าก็เหมือนพาไปเจอที่บ้านแล้วสมมติเราคบกับคนคนหนึ่งแบบแล้วไปเจอที่บ้านเขาแล้วต้องรู้สึกว่า
เขาก็น่าจะชัดเจนกับเราประมาณหนึ่งมันก็แบบไม่ได้คิดหรอกว่าจะมาโดนหลอกอะไรเงี้ยด้วยความบังเอิญในการเจอด้วยอะไรเงี้ย เพราะไปโดนทีมหลอกมาเป็นปีนะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ คนจะติดลบแล้ว คือเข้าใจว่าแบบน้องมันดูเด็ก อาจจะดูแบบดูซื่อบื้อสุดอะไรจริงๆในทุกคน แต่ว่านี่รู้สึกว่าระยะเวลาในการหลอกความบังเอิญในการเจอมันแบบว่ามันเมกเซนเนี่ยเราบังเอิญเจอในป่าช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย มีเหตุผล อามาให้คะแนนไปกับน้องน็อต น็อตเอาไปสัก2ไป อืม ไปเอาไป4ให้เยอะนิดนึงไม่จะไม่เยอะหรอก ให้เยอะเลยเหรอ 4นี่ไม่เยอะนะต่ำ5ต่ำกว่าครึ่งอีก สักสามก็ลอง ปี ดี ปี นึงนะ 3 ปี ก็ นึ ได้ งนะปีนึงนะ 3 กับ 2จะได้อยู่ด้วยกันไป โอเค จบคำถามต่อไป ครับแล้วเฮีย โอเคมาเรามาถึงคำถามจากทางบ้าน เป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยโหวตกันมามากที่สุด อยากแบบว่าอยากรู้มากเลยคำถามแรกนะ อยากถามว่าทีมได้เห็นทุกได้เห็นด้วยนะ ทีมได้เห็นทุกพาร์ทของไป ไม่จะมุมเศร้า มุมอ่อนแอ มุมที่เขาต้องแบกความหวังของทุกคนเอาไว้ ทีมเห็นยังเห็นอยู่นะ ยังเห็นอยู่ ทีมเห็นทุกอย่างว่าไปต้องเจอกับอะไร มันมีสักแวบมันไม่มีสักแวบเลยเหรอที่ทีมจะเปลี่ยนใจล้มเลิกการหลอกลวงต่อให้คนที่รัก ต่อคนที่รักทีมจริง ๆ คนนี้ ทีมตอบ ทีม ตอบ สนใจ พูดหน่อย พูดเลยนะ ทีมเห็นด้วย เห็นด้วย เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดมาทุกประการ อ่ะ คือไม่ใช่ว่าทีมไม่เห็นใจ มันมีให้ดูแล้วใน EP 1-3เนี่ยเราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทีมเนี่ยก็เกิดความรู้สึกเล็ก ๆ ในใจว่าเราเนี่ยก็อาจจะมีใจให้กับไปได้ แล้วนะไม่ใช่อะไรนะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นหลังจาก EP นี้ครับ ว่าจริง ๆ แล้วคุณทีมเนี่ยคุณไม่ใช่คุณทีมคุณทีมเขาเลือกทางไหนกันแน่ แม่รอก่อนเดี๋ยวเพิ่งด่านะจ๊ะเขาก็รักของเขา เข้าใจบ้างไหม เข้าใจนะ มีหลายเว็บเลยล่ะแม่บอกเลยอ่ะมาถึงคำถามที่ 2 นะครับ ถ้าเป็นจูเนียร์กับโอมเอง แล้วรู้ตัวว่าตกหลุมรักอีกฝ่ายหนึ่งไปแล้ว เลือกที่จะบอกความจริงกับปากตัวเอง หรือว่าปล่อยให้อีกฝ่ายจับได้แล้วค่อยแก้ปัญหา โอ้ยอันนี้คำถามนี้ ผมมีคำตอบนะ ผมเนี่ยเลือกที่จะบอกความจริงเลย บอกความจริง วันที่ผมรู้สึกว่าผมรักเขาทั้งใจแล้ว ผมจะเดินเข้าไปบอกเขาว่า ตอนแรกผมเข้ามาผมกะหลอกเลย ครับ ผมกะมาปล้นให้หมดตัวเลย แต่จริง ๆ แล้วอ่ะผมล้มเลิกสิ่งนั้นละผมยังไม่เอาของคุณไปสักบาท ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะมารักคุณอย่างเต็มที่แทน คือเราสงสัยถ้าเขาเกิด trust issue ไปเลยรู้สึกแบบคบต่อไม่ไหวว่ะเฮ้ยอย่างเงี้ย คนอย่างจูเนียร์ไม่หลอกตั้งแต่แรก โอเค คนอย่างจูเนียร์ไม่หลอกตั้งแต่แรก สมมุติมันเกิดขึ้น ถ้าสมมติเขามาเวรเนี้ย เขามาเวรนี้แบบว่าเฮ้ยแบบเราไม่ไหวสมมติเป็นพี่มาร์คบอก สมมุตินะมาร์ค อืม พี่ขอโทษพี่ตอนแรกพี่จะเข้ามาหลอกเอาเงินมาร์ค เอาความรู้สึกจ แบบ ริง หลาย ๆนะ บาทเลย หลายบาท แต่ว่า ด้วย ตอนเนี้ยพี่รักมาร์คจริงๆแล้ว อือฮึ พี่เปลี่ยนใจจริง ๆ พี่ขอร้อง เรารักกันดีๆได้ไหมพี่ไม่เอาเงินมาร์คสักบาทละพี่จะเอาหัวใจมาร์คแทนนี่ อันนี้อย่างนี้รู้สึกไงเอา อันนี้ดูยิ้มเท่ากับจบ เป็นใครให้ใจ มัน อ่อน มันมีหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นพร้อมกัน อ่า เราตอนแรกเราฟังแล้วก็เอ้าเข้ามาหลอกกันเหรอตอนแรกอะกำลังจะโกรธแล้วแล้วเขาก็วนพูดไปเรื่อยสุดท้ายเขามาบอกว่าเขาจะมาเอาหัวใจเราแทน มันก็โกรธไปแล้วมันก็เขินดู โอ้ยอย่างนี้นะหักเหลือสอง มัน หักเหลือ มี หนึ่ง มันมีหลายความรู้สึกเกิดขึ้น แต่ ที่ผ่านมาเขาแสดงว่าเขาหลอกนะ จริงเหรอ ที่ผ่าน พี่ไม่ได้เอาสักบาทเลยมาร์คจริง อ้าวแต่เขาก็หลอกมาเราจะรู้ได้ไงว่านี่พูดจริง ๆ งั้นเดี๋ยวพี่เขียนเช็คให้ดีไหม ดี เท่าที่พี่มีแล้วเท่าที่มาร์คต้องการ ดี เท่าที่มีคือเท่าไหร่ 15 บาท 15 บาท เหรียญมา 15 บาท ค่าน้ำมันก็ยังดี ค่าน้ำมันก็ยังดี ด้วยพี่จูก็คล้ายๆกันนะก็รู้สึกว่าเราก็ต้องบอกเขาว่าจริงๆ บอกไปเลย บอกยังไงบอก บอก ปูน บอก สม อยาก มติ ตอนแรกจะมาเอาเงิน สมมุ ปู ติ นตอนแรกจะมาเอาเงินปูน รู้แล้วว่ารักปูนไปทั้งใจแล้ว อืม แต่ว่าจริงๆอะเราเข้ามาเอาหลอกเอาเงินสารภาพเป็นไง ก็จะบอกว่าตั้งแต่แรกอ่ะ บอก เรา นี่บอกนี่บอกนี่ ก็บอกว่าตั้งแต่แรกอ่ะ อืม พี่เข้ามาด้วยความเป็นแบบนั้นแหละ เป็นความอยากจะมาได้ทรัพย์สินหรืออยากได้อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตอนเนี้ยเรามาช่วยกันทำอาหารกินนะอ้าวพี่ไม่มีอะไรเลย เหมือนชวนเป็นสแกมเมอร์จริง จริง เราช่วยทำไม ช่วย ช่วยมา ทำ ทำ อาหารกิน อาชีพสุจริต อ๋อ พี่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว พี่จะรักปูนแค่คนเดียว ตลอดไป เป็นนอนก็คงถามก่อนว่าแม่อันนี้สรุปแม่อยู่ นอนห ว่า รือปูน ปูน ปูนก็คงถามก่อนนี่สรุปแล้วแม่ที่พามาเจอเนี่ยเป็นแม่จริงหรือว่าไปหาเนี่ยใคร
ก็เอาจริงๆก็คงยากถ้าพูดจริงๆก็คงทำใจยากแต่นั่นแหละเนาะพี่โอมไม่ใช่คนกันเนาะ ไม่รู้เหมือนกัน ครับผม เอ้า เอ้า ตอบไม่ได้ เอ้า เอ้า เรามันอาจจะเป็น กูเดาใจมึงไม่ถูกเลยเพื่อนเดี๋ยววันหนึ่งมึงก็ดี วันหนึ่งมึงอยากจะเป็นสแกมเมอร์มึงก็เป็น เอ้า วันหนึ่งมึงชอบเครื่องบิน มึงก็พูดแต่เรื่องเครื่องบิน วันไหนอยากกลับไปเลี้ยงหมาก็กลับไปเลี้ยงหมา กลับเลยกลับเลย ตามไม่ทันละเพื่อน เราจะได้เดาไม่ถูก เดี๋ยวจะเอาให้ดูหน้าค้นหา หน้าคนหา หน้าค้นหา โอเคหน้าค้นหา เราไม่ถูกเกิน กับ ครับ ตัน ผม โอม ประมาณนี้ก็คือเลือกพูดความจริงทั้งคู่นั่นเองนะครับผม ใช่ ครับ มาที่คำถามถัดไปนะครับ อยากฟังความรู้สึกของนักแสดงที่มีต่อตัวละครที่ตัวเองเล่น หรือถ้าคุยกับตัวละครได้อยากบอกอะไรกับไปทีมน็อตอยู่ไหมคะ เฮียไป ตัว เปิ ละ ด คร นะ ตัวละครที่ตัวเองเล่นใช่ไหมอยากบอกอะไรกับไปเหรอจริง ๆ ถ้าเกิดว่าแต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าบอกไปมันอาจจะเป็นแบบการสปอยแต่ถ้าแบบว่าบอกไปในเฉพาะ EP 1-3 ก็อาจจะบอกไปแค่ว่าอยากให้ไปคิดอะไรให้รอบคอบให้มองรอบๆตัวเยอะๆหน่อยก็แบบว่าอย่าไปโฟกัสที่คนที่เข้ามาหลอกน้องอย่างเดียว อาจจะมีใครที่จะเข้ามาหลอกเราเหมือนกัน อืม ถ้าเอาถึง EP 3ก็จะบอกแค่นี้ก่อน อยากบอกไปว่ารักตัวเองบ้าง บอกน็อตจ้ะ ไม่ให้บอกตัวเอง บอกตัว ใคร เอง เล่น เข้า เองใจอยากเข้าใจอยากแอบบอกไปนิดนึง อ๋อ ว่าตอนจบคนที่สแกนจริงๆเป็นนานาอีกที ใช่ ไม่ นั่น ไป แหละ ได้ มี แต่ สิท ส ธิ์ แก นะ มไปได้แต่สแกม คือ CEO มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์นะ อ่ะ น็อตอยากบอกพูดอยากบอกอะไรน็อต พูดบอกอะไรน็อต ถ้าพูดจริงๆผมรู้สึกว่าเป็นห่วงอยากบอกว่าเป็นห่วง เพราะว่า เป็นห่วงเพราะว่าน้องเนี่ยหนักเลยในบางเรื่องรู้สึกว่าเขาคือคนเราถูกเราใช้ความรู้สึกได้มากกว่าสมองได้ แต่บางครั้งเราลืมเหตุผลไปแล้วผมรู้สึกว่าน็อตเป็นคนที่ไปทางความรู้สึกแบบ100%เลยแล้วแบบเป็นห่วงถ้าเป็นเพื่อนกันจริงๆจะรู้สึกว่าจะต้องเตือนว่าแบบมึงดูเขาดีหรือยังว่าเขาเป็นใครแบบจริงปะแต่งงานกันแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกว่าน็อตก็คงกดดันน็อตคือในเรื่องน็อตไม่ได้มีพ่อแม่ด้วย โตมาก็คืออยู่เลยกับอากงและถูกสปอยมาตลอด แล้วก็จะแบบกลัวพี่ชายอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะเหมือนไม่ได้มีคอมฟอร์ทโซนจริงแบบ100%อะไรเงี้ยจนแบบอาจจะได้ผ่านเรื่องราวนี้แล้วก็รู้สึกคือเขารักพี่ชายเขามากนะแต่เขาอาจจะยังมีความกลัวความอะไรอยู่บางอย่างก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงขอให้แบบว่าได้เห็นโลกหลายๆมุมและเติบโตขึ้นครับ อายุยังไง พูดดีนะ ยูอะครับยูรู้สึกสงสาร อะไรมาสิ ที่ เมื่อกี้ ไม่อยากบอกอะไรเพื่อน ก็อยากบอกว่า อย่าบอกว่าสงสาร กูสงสารมึงนะที่ เอ้ มึ ย งเป็นแบบนี้ อ๋อ แชร์เลย จริงๆแบบ หลอดเลยอะ ตั้งใจอยากจะทำอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมทุกอย่างมันทำให้มึงต้องทำแบบเนี้ย แชร์ แต่ หล่ ว่า อเลย สุด อ่ะ ท้ายแล้วก็อยากให้มีคนรักที่ดี อยากให้มีครอบครัวที่ดีอบอุ่นใช่เข้าใจเพราะว่าใช่ มามีมาแล้วอ่ะ ได้ เขาเปลี่ยนใจละ เฮ้ย เขาเปลี่ยนใจกันหมดละ มัมหมี่ อุ้ยเขินด้วยเฮ้ยมีมาบีเขินด้วยงงว่ะ ในวิว เห็นใจครับ อ่ะส่วนใหญ่พูดถึงทีม พูดถึงทีมนะ เท่าที่พูดได้ตอนนี้นะ สิ่งที่อยากบอกทีมคือ ไปหางานทำเถอะ พูดจริงๆ ไปหางานทำเอาจริงๆนะ หลอกคนเนี่ยเหนื่อยมาก สมัครงานเนี่ยนะมันแค่เดินเข้าไป ยื่นเรซูเม่ แบบที่จบมาก็ไม่ได้ไก่กาละเล่มีที่แบบมีใบรับปริญญามากมาย ไปหางานทำไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้หรอกเหนื่อย จริงเนาะดูเลยแบบสับรางอะไรแบบ เหนื่อย อืม ไปหางานดีๆทำไป อืม แล้วก็ไปหางานดีๆแต่งงานกับคนดีๆ อย่างคุณไป หรือคุณมาร์ค หรือคุณม้าก็ได้ ก็จะมีทรัพย์สินที่ดีเอง ไปหางานทำซะนะ ตอนนี้ยังทัน ดี ครับ ดี อ่ะ มาที่คำถามถัดไป ถ้าเกิดว่าเป็นในชีวิตจริง คิดว่าทีมและยูจะเข้าหาจะเข้าหาใครใน4คนนี้ ผมเลือกแล้วทีมเขาเลือกเหยื่อละ เลือกใคร กูเลือกมึง เฮ้ย จริง ทำไมอ่ะ คิดว่า จะหลอก ทีมกับยูน่าจะเลือกโอมเหมือนกัน คือเอาจริงเนี่ยตอนแรกลังเลระหว่างปูนกับโอม อืม แต่ปูนเนี่ยมันจะมีความรู้ทันอะไรบางอย่าง รู้ทัน มันรู้ทันอะไรบางอย่าง อืม มันเข้าใจ ไอโอมเนี่ย ถึงมันรู้ทันนะ มันก็ไม่ทำอะไร รักมันมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าเฮ้ยเขาโกหกเราปะวะ อืม เขาทำแบบนี้ปะพอมันเริ่มแบบว่ามันเริ่มแบบหนักใจในตัวเองแล้ว มันจะเริ่มไม่คิดแล้ว ช่างมัน อันนี้โอมหรือยู โอมไง จริงเหรอ ใช่ จะแบบว่าโหเขามาหลอกเราปะวะ เฮ้ยแต่เราต้องไม่คิดแง่ร้ายกับเขาสิ งั้นเดี๋ยวเราดูไปก่อนแล้วกัน ผมเป็นคนดูเชิงไง มึงดูไปอีกทีหมดตัวกูบอกเลย หมดตัว ก็อย่าเพิ่งให้แล้วก็ดูไปนานๆคนเราดูเหมือนแบบเหมือนดูม้าต้องดูระยะทาง อ๋อ
อ๋ออย่างนี้ กูเป็นชีต้าเพื่อนมึงดูม้าไปเลยกูเป็นชีต้า อ๋อโอเคอ่า ใช่ เลือกโอม ใช่เรื่องโอมครับ เลือกโอม เรื่องโอมเรื่องโอ ส ม มมติเป็น สรุปคือโอม ทุกคนเลือกโอม โอเค ทุกคนเรื่องโอมเหรอ อืม เรื่องโอมหมดเลยเหรอ ใช่ ไม่แต่คุณเป็นคนดีไงแล้วคุณแบบ โอม เออ ไม่ถึงคำถามว่าอะไรนะ ถ้า คำถามคือถ้าสมมติว่า พี่ยู พี่ยูเนี่ยเป็นสแกมเมอร์คิดว่าจะเลือกหลอกใครในสิ่งนี้ อ่ะเลือก จูเนียร์มาร์คโอมปูนเนี่ยคิดว่าใคร ไม่จะหลอกใคร ก็ยังเลือกปูนอยู่ เพราะว่า จริงเหรอ รู้สึกว่าเขาเป็นคนจะคล้ายๆน็อต อืม แต่ว่า จะคล้ายๆ อาจจะแบบมีความแบบสักมุมหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ยังมีความน่าจะหลอก พูนน่ารักจังเลยพูน คือบางครั้งบางครั้งแบบพี่อมแซวบูนบูก็แบบก็เชื่อไปเลยจริง ๆ อะไรเงี้ยใช่ แบบพูดจริงแหละไม่จริงแหละ แต่ว่าแบบ